ฟังเสียงบรรยากาศย่ำคำย่ำแรงพี่น้องเสียงนกห่องนกเขาหั่งพี่น้องนะอืมอืมต้นคอยนี่พี่น้องหน้าบ้านแย่นี่จ้ะเรากันจกแจกพี่น้องเอ้ยนกเนาะยังนกห่องน้ำคำย่ำแรงพี่น้องเอ้ยบรรยากาศแบบบ้านๆพี่น้องพบค่ำจักนกหยังดอกพี่น้องหลายเลยนกเอี้ยงเนาะเสียงนกเอี้ยงเนาะเลยหนูว่าเป็นไงงามใหม่ตรงมองเต็มเลยหลายนี่พี่น้องนกเขาหั่งพี่น้องนี่ย้ำคำนกเขาหั่งเสียงห่องจ๊กบรรยากาศย้ำคำพี่น้องนกเขาหั่งแล้วมืดแล้วพี่น้องเขาสลัวจ้ะกระหลายพี่น้องเอ้ยคักแท้เห็ดมาพอกันยำมือแรงนะพี่น้องยำมือเศร้าเขาก็ออกหากินไถกินมันบินออกไปยำมือแรงเขามาหั่งมาพอกันเพิ่นเว้ากันคุยกันได้หนึ่งพี่น้องตามภาษานกนะคะตามภาษานกพี่น้องเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้จำหนึ่งก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง